the hottest and most buzzworthy Chinese short dramas of November ซีรีส์เส้นจีนเดือนพฤศจิกายนที่กำลังฮอตและน่าติดตามที่สุดกด Subscribe ก่อนคลิปนี้จะหายไป CK Series Addict ช่องรวมนักแสดงซีรีส์แนะนำเพื่อ FC โดยเฉพาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Night Master Don't Be Like This หรือท่านเจ้าที่ 9 อย่าทำแบบนี้เลยนักแสดงคือหวังอีเกอและเหอหยี่เฉินเรื่องย่อก็คือกู้อี้เฉิงท่านเจ้าที่ 9 สมาชิกพรรคปฏิวัติเพื่อปกป้องสู้เป่าฉวนผู้ถือรหัสผ่านเงินทุนปฏิวัติจึงเข้าใกล้สู่วินซีลูกสาวของเขาโดยแอบอ้างว่าจะแต่งงานท่ามกลางการต่อสู้กับสายลับญี่ปุ่นโนดะโคจิกองกำลังขุนศึกและหลินเย่รู่ภรรยาคนที่สองของตระกูลสู้กับลูกสาวเขาเปิดโปงแผนการต่างๆในที่สุดก็แก้แค้นให้ตระกูลสู้ค้นพบสิ่งของสำคัญของเงินทุนปฏิวัติและเดินทางไปเซี่ยงไฮ้เพื่อเริ่มต้นการเดินทางใหม่กับสู่วินซีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The group's favorite intern damaged an Asian painting. I refuse to restore it. หรือนักฝึกงานที่ทุกคนรักทำภาพวาดโบราณเสียหายฉันปฏิเสธที่จะซ่อมแซมนักแสดงคือฉันมู่เหยอและหูหวันถองเรื่องย่อก็คือสุยซุ่ยถูกทรมานโดยเจียงหาวสามีของเธอเป็นเวลา10 ปีในชีวิตสมรสและในที่สุดก็เสียชีวิตอย่างน่าสลดใจเมื่อลืมตาเธอพบว่าตัวเองเกิดใหม่ตอนอายุ25 ปีในปี 2025 เมื่อเธอมั่นหมายกับเจียงหาวแต่ยังไม่ได้แต่งงานในชีวิตนี้เธอสาบานว่าจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำถอดแหวนมั่นอย่างเด็ดขาดและวางแผนหนีจากการควบคุมของเจียงหาวอย่างไรก็ตามความหมกมุ่นและความต้องการครอบครองของเจียงหาวเกินความคาดหมายเขาเข้ามาใกล้ทีละก้าวแม้แต่ขู่ด้วยการบันทึกเสียงเพื่อบังคับให้เลื่อนงานแต่งงานขึ้นสุยซุ่ยทำเป็นยอมตามภายนอกแต่แอบกลับมาพบกับฝูซื่อยูวีรักแรกในมหาวิทยาลัยของเธอทั้งสองคนจากการทดสอบกันและกันมาสู่การอดใจไม่ไหวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Young Marshal Insists on Both Fighting and Snatching หรือท่านแม่ทัพหนุ่มยืนกรานทั้งต่อสู้และแย่งชิงนักแสดงคือมีชีแอนจางจีจุนเรื่องย่อก็คือเยี่ยนซินผู้สูญเสียความทรงจำกลับมาพบกับจิ้งหยวนเจ้าแม่ทัพหนุ่มในคุกจิ้งหยวนเจ้าสงสัยว่าเยี่ยนซินคือผู้มีพระคุณที่ช่วยเขาไว้ในกวางเฉิงเมื่อหลายปีก่อนจึงให้ความสนใจเธออย่างมากขณะที่สืบสวนว่าใครคือผู้ช่วยชีวิตเขาจริงๆจิ้งหยวนเจ้าแอบคอยปกป้องเยี่ยนซินในขณะเดียวกันเยี่ยนซินก็ต้องรับมือกับการถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากพี่สาวคนที่4และป้าแต่เธอก็ไม่ลืมที่จะไล่ตามตัวฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าแม่ของเธอเมื่อหลายปีก่อนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Desire for Control หรือความปรารถนาในการควบคุมนักแสดงคือเฉียนเฉียนอี้และหวังใจเรื่องย่อก็คือหลี่หวนหวนติดตามว่อซิงเย่เป็นเวลา3 ปีเสี่ยงทุกอย่างและสุดท้ายก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบหลังจากวิกฤตครั้งหนึ่งเธอหายตัวไปอย่างสิ้นเชิงไม่มีใครคาดคิดว่าว่อซิงเย่ผู้มีอำนาจสูงสุดและเย่อหยิ่งจะคลั่งไปแบบนี้เขาจะขุดดิน3 ฟุตเพื่อตามหาผู้หญิงคนนี้ให้เจอเมื่อพบกันอีกครั้งเขาใช้ทุกวิถีทางไม่ขอสิ่งอื่นใดในชีวิตเพียงแค่ขังเธอไว้ในใจนับพันนับหมื่นปีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Forbidden Fruit Effect หรือปรากฏการณ์ผลไม้ต้องห้ามนักแสดงคือเฉิงอีเจี๋ยอีรุยหลงเรื่องย่อก็คือในปีที่7ของการแต่งงานซ่งอี้เห็นสามีของเธอซุยไปเฉิงมีชู้และคู่นอนกลับกลายเป็นโจชุนผู้หญิงที่มีสามีด้วยความอยากรู้และความต้องการแก้แค้นซ่งอี้เริ่มเข้าใกล้หัวเว่ยจิงสามีของโจชุนเพียงเพื่อค้นพบว่าทายาทของกลุ่มการเงินที่ดูเย็นชาคนนี้ดูเหมือนจะมีความลำบากที่พูดไม่ออกทั้ง2 คนจากการทดสอบกันค่อยๆดึงดูดกันหัวเว่ยจิงเห็นทะลุเจตนาของซ่งอี้ที่จะใช้เขาเป็นอาวุธแต่กลับปล่อยให้เธอยั่วยุซ่งอี้ก้าวไปอย่างระมัดระวังดึงหัวเว่ยจิงเข้าสู่เกมแก้แค้นของเธอ
เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The National Best Actor wants to announce his relationship every day หรือดาราชายระดับชาติอยากประกาศความสัมพันธ์ทุกวันนักแสดงคือเฉิงอยู่แอนหยางยี่ปินเรื่องย่อก็คือหลี่จินนางเอกยอดเยี่ยมถูกทรยศและทำร้ายแล้วเกิดใหม่กลับไปยังงานเลี้ยงวันเกิดของปู่เธอเปิดโปงแม่เลี้ยงและน้องสาวต่างมารดาในที่เชิงและตั้งใจที่จะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้งด้วยทักษะการแสดงและ IQ เธอทำให้ทั้งเน็ตประทับใจและกลับมาพบกับอวีชานฟานพระเอกยอดเยี่ยมที่แอบคอยปกป้องเธอหลายครั้งเธอแก้แค้นสำเร็จเปิดโปงแผนการและส่งศัตรูเข้าคุกและยังได้รับคำสารภาพที่เขาเก็บกดมานานหลายปีในที่สุดพวกเขาร่วมมือกันไปสู่จุดสูงสุดและชนะทุกอย่างกลับคืนมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Spoiled and Pampered หรือถูกตามใจและเอาใจนักแสดงคือไบซินอีกับจุนอี้โหเรื่องย่อก็คือซีเจ้านักออกแบบอัจฉริยะถูกรับเลี้ยงโดยเหลิงซือซิวผู้อุปถัมภ์ที่เย็นชาเพราะปฏิเสธที่จะเป็นตัวแทนเธอจึงถูกส่งเข้าคุกที่ซึ่งความฝันของเธอถูกทำลายหลังจากพ้นโทษเธอกลับมาพร้อมความแค้นคดเคี้ยวระหว่างผู้อุปถัมภ์ที่หมกมุ่นและเฟิงจินเย่พระสงฆ์ลึกลับดำเนินการอย่างระมัดระวังเพื่อปลุกพายุแห่งการแก้แค้นที่กวาดไปโทษตระกูลร่ำรวยในห้วยหนานในที่สุดก็ยึดทุกสิ่งที่เป็นของเธอกลับคืนมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Captain Miss Please fly directly to my heart หรือคุณกัปตันสาวบินตรงมาที่หัวใจฉันเลยนักแสดงคือแย่ซินซินและหยันซือหยันเรื่องย่อก็คือชิงหญิงเป็นนักบินช่วยของสายการบินจีนใต้เธอและเหอจินโจเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศปีศาจใหญ่เคยเป็นคู่รักแต่แยกทางกันเพราะความเข้าใจผิด5 ปีต่อมาจู้ชิงหญิงกำลังปฏิบัติภารกิจบินเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ General please wait หรือท่านแม่ทัพกรุณาหยุดก่อนนักแสดงคืออาช่างและหมิงฉวนเรื่องย่อก็คือในชาติก่อนมู่จินชูตัดสินคนผิดเชื่อน้องสาวต่างแม่อย่างบอดนำไปสู่การสังหารหมู่ทั้งครอบครัวเธอยังได้วางยาพิษสามีชื่อฉินสู้ด้วยมือของเธอเองและจุดจบของเธอเองก็น่าสลดใจเกิดใหม่มู่จินชูต่อสู้กับผู้ชายขยะและผู้หญิงชั่วร้ายพิชิตใจสามีหน้าเย็นของเธอทั้งคู่ร่วมมือกันแก้แค้นส่งพวกขยะไปนรกและเขียนโชคชะตาของทั้งครอบครัวใหม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I became the princess beloved Why is the crown prince crying หรือฉันกลายเป็นที่รักในใจของเจ้าชายทำไมองค์รัชทายาทถึงร้องไห้นักแสดงคือกวนชินและหยวนเฮาเรื่องย่อก็คือกู้ซีหยวนเพื่อช่วยเสี่ยวจินเฉินองค์รัชทายาทที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกำจัดโจรแกล้งบริจาคเงิน 200,000 ตำลึงเพื่อแลกกับคำสัญญาของเขาว่าเธอจะเป็นเจ้าหญิงมกุฎเพียงคนเดียวยังไม่คาดคิดเมื่อเขากลับมาอย่างมีชัยชนะเขากลับร่วมมือกับพ่อของเธอเพื่อแย่งตำแหน่งเจ้าหญิงเคาตี้และเกียรติยศของเจ้าหญิงมกุฎไปโอนให้น้องสาวต่างแม่ความจริงใจของเธอถูกทรงผิดที่ครอบครัวทรยศเธอกู้ซีหยวนตื่นขึ้นทันทีและไม่เป็นลูกสาวโดยชอบธรรมที่อดทนอีกต่อไปเธอทำให้คฤหาสน์เจ้าของว่างเปล่าลงโทษผู้ชายขยะช่วยแม่หย่าร้างและยังใช้ทอง 10,000 ตำลึงเพื่อเป็นสินสอดเพื่อซื้อตำแหน่งเจ้าหญิงจากเสี่ยวยางเจ้าชายแหยนหน้าเย็นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Kidnapping the Heart as Prison หรือหัวใจถูกคุมขังนักแสดงคือเจิ้งเฟิงและหงหยุถงเรื่องย่อก็คือเทียนซังฉานรีบไปโรงพยาบาลหลังได้รับข่าวว่าพี่ชายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์และรู้ว่าพี่ชายบริจาคหัวใจก่อนตายเทียนซังฉานสงสัยว่ามีคนต้องการหัวใจของพี่ชายและฆ่าเขาเพื่อสืบสวนเธอแอบสืบหาสาเหตุการตายของพี่ชายและได้พบกับเซินหล่าเพื่อนร่วมโรงเรียนขณะที่ใช้เวลาด้วยกันความรู้สึกเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาเทียนซังฉานบังเอิญค้นพบว่าเซินหล่าคือผู้รักหัวใจของพี่ชายเธอเรื่องถัดมาชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Brilliant Floating Lanterns หรือโคมลอยอันเจิดจ้านักแสดงคือเซียววนอีและอีซินอีเรื่องย่อก็คือเหลียงหมิงเช่าเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ของอาณาจักรเหลียงรักผิดคนกับสนเยี่ยนชิงในชาติก่อนและถูกทรยศ
หลังเกิดใหม่เธอละทิ้งผู้ชายขยะอย่างเด็ดขาดและเลือกแต่งงานกับเสี่ยวหลินเฟิงศัตรูตัวสกัดของเธออย่างไม่คาดคิดนายกรัฐมนตรีคนนี้แอบรักเธอมาหลายปีและตามใจเธอสุดๆหลังแต่งงานในขณะเดียวกันเซินเย่ยนชิงรู้ความจริงเกี่ยวกับลินลิ้นเต่าที่ปลอมตัวเป็นนักแดนซ์และเสียใจแต่สายเกินไปแล้วดูสิว่าเจ้าหญิงผู้ตื่นรู้จะฉีกหน้ากากคนหลอกลวงเอาชนะขุนนางผู้ทรงอำนาจได้อย่างไรและบนเส้นทางแก้แค้นที่น่าตื่นเต้นในที่สุดก็ได้รับความรักแท้และชีวิตที่สมบูรณ์เรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After Flash marrying my best friend's older brother I'm completely hooked หรือหลังจากแต่งงานแบบฉับพลันกับพี่ชายเพื่อนสนิทฉันติดใจเขาสุดๆนักแสดงคือเฉินหยางถิงดันและวังจือหลินเรื่องย่อก็คือเรื่องราวของฉือหรานนางเอกที่เพื่อป้องกันไม่ให้เจียงจุนเฟิงคู่หมั่นและครอบครัวลุงกินมรดกหมดสามารถรับมรดกหุ้นของตระกูลเมืองที่แม่ทิ้งไว้ได้สำเร็จเธอจึงแต่งงานปลอมกับเสี่ยงเย่ทหารผ่านศึกซึ่งเป็นพี่ชายของเสี่ยงหลิงหลิงเพื่อนสนิทของเธอหลังแต่งงานขณะที่ร่วมมือกันรับมือกับวิกฤตต่างๆรวมถึงการตามรบกวนของเจียงจุนเฟิงแผนการของครอบครัวลุงและการแย่งชิงอำนาจของเมืองอิงอิงความรู้สึกค่อยๆเกิดขึ้นในที่สุดพวกเขาเปิดเผยความจริงเบื้องหลังอุบัติเหตุรถยนต์ของพ่อแม่ฉือหลานลงโทษคนชั่วและเปลี่ยนจากการแต่งงานปลอมสู่ความรักที่แท้จริงจัดงานแต่งงานจริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Hong Kong City Prince on Call Anytime หรือเจ้าชายฮ่องกงพร้อมเสมอเมื่อเรียกนักแสดงคือถันเสี่ยวพันและวังหุยหลงเรื่องย่อก็คืออิงจันดาราหญิงชื่อดังที่ดูเหมือนหรูหราแต่จริงๆเป็นลูกบุญธรรมของพ่อค้ามีสัมพันธ์กับจินเถาทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลจินแล้วหนีไปจินเถาไม่รู้ว่าเธอสูญเสียความทรงจำจึงเข้าใจผิดว่าเธอไม่อยากรับผิดชอบเขาจึงทำตามและกลายเป็นบอดี้การ์ดของอิงจันจากนั้นก็หลงรักเธอโดยสิ้นเชิงต่อมาอิงจันค้นพบว่าบอดี้การ์ดตัวเล็กข้างๆเธอคือทายาทตระกูลจินที่สามารถทำให้ทั้งฮ่องกงสั่นได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Hedgehog's Embrace หรืออ้อมกอดของเม่นนักแสดงคือจางจิ้นอีและหมาเสียวอยู่เรื่องย่อก็คือในคืนแต่งงานคู่สามีภรรยาปลอมไปหลี่หวี่และซุยเว่ยแต่ละคนหาคนที่บาร์เพื่อนอกใจกันเริ่มการแข่งขันว่าใครยอมแพ้ก่อนเป็นผู้แพ้เขาเป็นหมอเพลย์บอยสุดเท่เธอเป็นราชินีธุรกิจที่ดุดันสิ่งที่ดูเหมือนการแต่งงานตามสัญญาที่แต่ละคนทำอะไรก็ได้ค่อยๆเปิดเผยความลับของความรักที่เก็บซ่อนไว้หลายปีผ่านการเผชิญหน้าและวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อเพลย์บอยเริ่มไล่ตามภรรยาอย่างถ่อมตัวและเมื่อราชินีน้ำแข็งปล่อยวางในที่สุดเกมที่เริ่มด้วยคำโกหกนี้กลายเป็นการเสี่ยงด้วยหัวใจที่แท้จริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I'm just being a little troublemaker How did I become the white moonlight หรือฉันแค่แกล้งทำเล่นๆทำไมถึงกลายเป็นแสงจันทร์สีขาวนักแสดงคือจางจินยี่และหลี่เพ่ยหยางเรื่องย่อก็คือเจียงหัวซานถูกติดป้ายว่ามีอาการรักโง่และถูกกำหนดให้เป็นตัวประกอบบังเอิญตื่นรู้ในตัวเองและค้นพบว่าเธออยู่ในโลกของบทละครเพื่อช่วยเฉินจ้วงปุบุญธรรมของเธอต่อต้านวิญญาณหนังสือฉีกโครงเรื่องเดิมและกลับไปอายุ 18 ปีเธอนำตัวละครในหนังสือต่อสู้กับกฎของบทพัฒนาความสัมพันธ์รักเกียรติที่ซับซ้อนกับชายหนุ่ม3คนของตระกูลเฉินกุยหลิงลูกนักสมรสผู้มีเล่ห์เหลี่ยมเฉินซานซีหลานชายคนโตที่เคยปฏิเสธเธอและเฉินชิงอยู่คู่ทะเลาะกันในที่สุดเจียงหัวซานเขียนโชคชะตาของปูใหม่และกลายเป็นแสงจันทร์สีขาวในใจของชายหนุ่มทั้ง3หลังจากได้รับสิทธิ์เลือกชะตากรรมของโลกเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ She Who Isn't Obedient Enough หรือเธอที่ไม่เชื่อฟังพอนักแสดงคือลิวหลานเก๋อและจั่วหมิงเรื่องย่อก็คือนางเงือกร้องไห้น้ำตากลายเป็นไข่มุกและร่างกายของพวกเธอร้อนเหมือนไฟในตอนกลางคืนซือหยวนอินลูกบุญธรรมของตระกูลซือที่มีสายเลือดนางเงือกถูกทรมานตั้งแต่เด็กและกลายเป็นสินค้าประมูลโอจุนหัวหน้ากลุ่มการเงินที่ทนทุกข์จากพิษความเย็นมาหลายปีซื้อนางเงือกซือหยวนอินในการประมูลพิเศษเป็นสัตว์เลี้ยงส่วนตัวแต่ซือหยวนอินไม่สงบภายนอกเธอแกล้งทำเป็นคนใบ้ที่ไร้เดียงสาแต่ความจริงเธอมีตัวตนที่ซ่อนเร้น
เธอใช้อำนาจของโอ้จุนแก้แค้นตระกูลสือขณะที่วางแผนหนีจากเขาโดยสิ้นเชิงในเกมที่แซงทำเป็นอ่อนแอแต่แข็งแกร่งทั้งสองกลายเป็นความรอดเพียงหนึ่งเดียวของกันและกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Reborn Before the Grand Wedding Miss Ye is beautiful and cool หรือเกิดใหม่ก่อนงานแต่งงานใหญ่คุณเย่สวยและเท่นักแสดงคือลิ้นจือหลงฮั่นเจ้ากวนยู่เรื่องย่อก็คือในชาติก่อนเย่หนันซีถูกชายขยะและหญิงชั่วแย่งมรดกครอบครัวไปและถูกฆ่าอย่างโหดร้ายหลังเกิดใหม่เย่หนันซีแต่งงานแบบฉับพลันกับเสี่ยวหลิงเย่คนรวยที่สุดในเจียงเฉิงและตบหน้าชายขยะต่อหน้าสาธารณะเพื่อปกป้องบริษัทที่พ่อทิ้งไว้เย่หนันซีต้องทำข้อตกลงพนันให้สำเร็จภายใน6เดือนด้วยความช่วยเหลือของเสี่ยวหลิงเย่หนันซีเอาชนะคนร้ายทั้งหมดได้สำเร็จในที่สุดมีลูกที่น่ารักกับเสี่ยวหลิงเย่และอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Hair Access Strategy หรือกลยุทธ์ของทายาทหญิงนักแสดงคือจึงฮุยและหันยุ่ยถงเรื่องย่อก็คือเกิดใหม่อีกครั้งจู้เช้าหยุนคว้าโอกาสและพบหลี่หยวนเจ้าผู้บาดเจ็บสาหัสและสูญเสียความทรงจำก่อนที่หวังจินหัวจะกลับหมู่บ้านเธอรู้ว่าเขาเป็นคนไร้หัวใจแต่ไม่เป็นไรเธอไม่ได้มองหาความรักแค่ต้องการทองธรรมจู้เช้าหยุนเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเงินของเธออย่างสำเร็จโดยไม่รู้ว่าจักรพรรดิองค์ใหม่กำลังโกรธมากและตามหาภรรยาของเขาอยู่ทั่วทุกแห่งเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ In the Boudoir of Prosperous Times หรือในห้องสกุลสาวแห่งยุครุ่งเรืองนักแสดงคืออาช่างและเหอเจี้ยนฉีเรื่องย่อก็คือเฉิงซือแอบรักกู้กุยซานมาหลายปีแต่กู้กุยซานกลับชอบหันเฉิงซือคู่มั่นของพี่สาวของเธอเองความรู้สึกที่ซ่อนเร้นของกู้กุยซานถูกแม่บุญธรรมรู้ซึ่งต้องการจัดการแต่งงานให้เธอแต่เฉิงซือสกัดกั้นและทั้งสองถูกบังคับให้จดทะเบียนสมรสในวันแต่งงานกู้กุยซานพยายามหนีงานแต่งด้วยความช่วยเหลือของน้องชายแต่น้องชายโชคร้ายประสบอุบัติเหตุเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Hello my arrogant junior หรือสวัสดีรุ่นน้องจอมเย่อหยิ่งของฉันนักแสดงคือไบเหยินและเจิ่งซีชุนเรื่องย่อก็คือเจียงมู่หรานโสดมาตั้งแต่เกิดหนีออกจากบ้านเพื่อหนีจากการแต่งงานที่ถูกจัดการโดยไม่รู้ว่าคู่แต่งงานของเธอคือเฉิงเจ้าไปรุ่นน้องจอมเย่อหยิ่งที่เธอตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นตั้งแต่การพบกันครั้งแรกที่อึดอัดเพราะรับพัสดุผิดจนกลายเป็นเพื่อนบ้านและหัวหน้าลูกน้องเธอต่อต้านการจัดการแต่งงานอย่างสิ้นหวังขณะที่เขาไล่ตามเธออย่างไม่หลดละจนกระทั่งเธอค้นพบคู่มั่นที่เธออยากหนีที่สุดคือเฉิงเจ้าไปคนที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Reborn in the 70s The Little Wife Seduced the Captain Again หรือเกิดใหม่ในยุค 70 ภรรยาน้อยเย้ายวนกับแต้นอีกครั้งนักแสดงคือลิวยิงและเจียงเสียนเรื่องย่อก็คือในชาติก่อนมู่ชิงชือถูกคู่มั่นและน้องสาวต่างมารดาวางแผนร้ายเธอเสียคำมั่นสัญญาแต่งงานเสียพรหมจรรย์กับอันธพาลถูกขโมยผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยและชีวิตและในที่สุดตายพร้อมกับชายขยะและหญิงชั่วในอุบัติเหตุทางการแพทย์ลืมตาอีกครั้งเธอกลับไปยังตอนที่เพิ่งเข้าเมืองก่อนพบลุงหลี่เซ็นครั้งนี้เธอเลือกแต่งงานกับลุงหลี่ที่อายุมากกว่าเธอ14ปีและไล่คู่มั่นชาติก่อนออกจากบ้านเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Ashes of the Capital หรือเท่าทุลีแห่งเมืองหลวงนักแสดงคือจู้หลงยันและขวางเหยวเทียนเรื่องย่อก็คือถังจินชูเจ้าหญิงผิงหยางถูกคนรักเจี้ยงจื้อเสี่ยวทรยศและใส่ร้ายร่วมกับฉีเฉียอี้เธอถูกกล่าวหาว่ากบฏครอบครัวทั้งหมดถูกสังหารและเธอตายอย่างน่าสลดก่อนตายเธอเห็นกู้เหลียนเฉิงพระเอกเสียใจจนแทบแย่ลืมตาอีกครั้งถังจินชูเกิดใหม่ย้อนกลับไป5 ปีก่อนหน้าและตระหนักว่าเธอเชื่อคนผิดและพลาดรักแท้ในชาติก่อนเกิดใหม่ถังจินชูตื่นรู้ทันทีร่วมมือกับกู้เหลียนเฉิงและเริ่มจัดการกับเจี้ยงจื้อเสี่ยวและฉีเฉยอี้ในชาตินี้เริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Don't expose my obedience หรืออย่าเปิดโปงความเชื่อฟังของฉันนักแสดงคือหลี่รวดฉีและหลี่ช่างเจียเรื่องย่อก็คือสืออินลูกสาวคนที่2ที่ไม่ได้รับความโปรดปรานของตระกูลสือเข้าใกล้หานสือลูกชายคนที่2ผู้เสเพของตระกูลหานเพื่อเอามรดกส่วนของเจอคืน
เธอทำตามความชอบของเขาและปลอมตัวเป็นแกะน้อยที่เชื่อฟังไม่รู้เลยว่าหานสือแอบรักเธอมานานแต่ไม่สามารถได้เธอมาทั้งสองแต่งงานก่อนแล้วค่อยตกหลุมรักช่วยเหลือกันและกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ She's Hotter Than Gunfire หรือเธอร้อนแรงกว่าเสียงปืนนักแสดงคือหันเลอร์เหยาและเหยาก้านอยู่เรื่องย่อก็คือบนถนนดากอนซิตี้ในอัมสเตอร์ดัมเหวินหมันลี่ถูกลุงขายให้กับแก๊งเพราะเธอหน้าคล้ายกับชู่เย่จึงถูกฮั่วจื้อเฉินขอให้แกล้งเป็นเธอเพื่อช่วยเขาแข่งขันตำแหน่งหัวหน้าและช่วยแม่ของเขาเหวินช่วยฮั่วกำจัดอาซิลและช่วยฮั่วออกจากคุกต่อมาชู่เย่บังคับแต่งงานแม่ตื่นฮั่วไปที่ท่าเรือเพื่อสารภาพความรู้สึกและทั้งสองคนอยู่ด้วยกันเรื่องถัดไปเป็นชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Heartbeat Comic หรือการ์ตูนหัวใจเต้นนักแสดงคือซุนชิงชุนและจางยั่นฉุนเรื่องย่อก็คือเสี่ยวหาราชินีธุรกิจฉีกสัญญาคู่มั่น9 คนต่อหน้าสาธารณะในงานแถลงข่าวทำให้หุ้นบริษัทครอบครัวผันผวนเพื่อรับมรดกกลุ่มบริษัทเธอบังเอิญเซ็นสัญญาคู่รักตามสัญญากับหลูอี้ซิลนักวาดการ์ตูนหนุ่มและสัญญากับคณะกรรมการว่าจะแต่งงานภายใน100 วันกรณีความสัมพันธ์ปลอมกลายเป็นจริงเริ่มต้นขึ้นปรากฏว่าหลูอี้ซิลจำเสี่ยวหาได้ทันทีว่าเธอคือเทพธิดาแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเขาและเขายังเป็นบุคคลสำคัญลุยส์นักวาดการ์ตูนลึกลับที่สามารถช่วยเสี่ยวหากลับสถานการณ์บริษัทได้การรู้จักกันของทั้งสองคนยังคงพลาดกันไปมาระหว่างการอยู่ร่วมกัน100 วันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Golden Wind and Jet Dew หรือลมทองและน้ำค้างหยกนักแสดงคือเชิ่งอีเจ๋อและหวังเฉินเผิงเรื่องย่อก็คือ15 ปีก่อนในแผ่นดินไหวที่หมู่บ้านเย่เหลียงครูอาสาสมัครรู่อี้เสียสละขาของเธอเพื่อช่วยนักเรียน3 ปีต่อมาเธอกลับเมืองเพื่อเป็นแม่บ้านของตระกูลกู้แต่กลับเสียชีวิตอย่างลึกลับหลายปีต่อมาเลยกายตกจากตึกในงานวันเกิดของคุณนายกู้เพื่อแก้แค้นเย่เยี่ยนเด็กหญิงที่ถูกช่วยแทรกซึมเป็นเวลา15 ปีเข้าสู่ตระกูลกู้ในฐานะผู้หญิงชั้นนำเคลื่อนไหวระหว่างพี่น้องตระกูลกู้เพื่อหาหลักฐานเมื่องานวันเกิดใกล้เข้ามาการแก้แค้นที่วางแผนอย่างรอบคอบนี้กลับเปิดเผยความลับที่น่ากลัวยิ่งกว่าเบื้องหลังปาร์ตี้บนยอดเขามีโซ่อุปทานการค้าอวัยวะระหว่างประเทศที่มืดมนและตัวตนของกู้เศร้าลูกชายคนที่2ที่ดูเหมือนสัมสอนก็ลึกลับพอๆกันเรื่องถัดไปคือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือฮ่องกงไนท์เวดดิ้งหรือแต่งงานในคืนฮ่องกงนักแสดงคือหมกหนิงและหมาเหลี่ยนฉีเรื่องย่อก็คือซู่เย่นเย่นสายลับหญิงยุคใหม่เดินทางย้อนเวลากลับไปยังทศวรรษ 1980 เข้าสู่ร่างของเด็กหญิงอีกคนที่มีชื่อเดียวกันทันทีที่ลืมตาเธอถูกเพื่อนสนิทใส่ร้ายและถูกส่งไปที่เตียงของหวานซือเนียนเจ้าชายฮ่องกงที่รู้จักกันในนามยมบาลผู้มีชีวิตอย่างไม่คาดคิดคนชั่วมีคนชั่วบทขยี้หลังจากเล่นกับหวานซือเนียนซูเย่นเย่นยกกระโปรงแล้วหนีเกิดใหม่ซูเย่นเย่นวางแผนจะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่เพียงทำให้หัวใจของเจ้าชายฮ่องกงสั่นแต่ยังจัดการกับเพื่อนสนิทปลอมและคู่มั่นขยะของเจ้าของเดิมได้อย่างง่ายดายชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Desire Hard to Escape หรือความปรารถนาที่หนีไม่พ้นนักแสดงคือจูเฉียวสวยและเซี่ยหยู่ว่างเรื่องย่อก็คือในคืนแต่งงานที่เกิดใหม่ลีเป่ยเหนียนเห็นสามีมู่ตองถิงมีชู้กับเพื่อนสนิทและถูกฆาตกรรมลืมตาอีกครั้งเธอกลับไปยังคืนมั่น6 เดือนก่อนหน้าครั้งนี้เธอต่อสู้กลับอย่างเด็ดขาดวางแผนกำจัดชายขยาดและร่วมมือกับมู่ซีเฉินผู้ลึกลับอันตรายและทรงพลังทั้งสองมีจุดประสงค์ของตัวเองและใช้กันและกันแต่ความรู้สึกค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างการสำรวจที่คลุมเครือและการแก้แค้นร่วมกันลีเป่ยเหนียนดำเนินการอย่างมีกลยุทธ์ดึงคู่มั่นน่าซื่อใจคดลงจากแท่นบูชามูซี่เฉินทนมาตลอดชีวิตเพื่อเพียงล้มล้างครอบครัวและแก้แค้นเมื่อเอกลักษณ์ที่แท้จริงของพวกเขาถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์กับดักที่พวกเขาร่วมกันวางไว้ทำให้ศัตรูทั้งหมดถูกทำลายชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ We Grow Wild หรือเราเติบโตอย่างป่าเถื่อนนักแสดงคือกัวยีชินไบ่ฟางเหวินเรื่องย่อคือเจียงหนานราชินีภาพยนตร์เพื่อหนีจากความรักน่าซื่อใจคดและช่วงตกต่ำในอาชีพเข้าไปลึกในทะเลทรายเพื่อสัมผัสบทบาทใหม่ที่นั่นเธอเจอทางกับหลูเป่ยวิศวกรที่กำลังแอบติดตามอาชญากรที่ถูกออกหมายจับ
เพื่อปกป้องเจียงหนานหลูเป่ยปลอมตัวเป็นรักษาความปลอดภัยท้องถิ่น และกักตัวเธอ หลังจากความเข้าใจผิดคลี่คลายเจียงหนานได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของอาชญากรและพัวพันกับปริศนาชีวิตและความตาย ถูกบังคับให้แต่งงานปลอมกับหลูเป่ยเพื่อช่วยเหลือภารกิจ ใครจะรู้ว่าความรู้สึกจะพัฒนาจากการแสดง ด้วยประกายไฟที่คลุมเครือระหว่างลมและทราย จิตวิญญาณสองดวงที่แตกสลายแต่มีธรรมชาติโรแมนติกถ่ายถอนกันและกันท่ามกลางคำโกหกและอันตราย จุดไฟทุ่งหญ้าอันเจิดจ้าให้กันและกันที่ปลายคืนอันยาวนานเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Untying His Butterfly Knot หรือแก้โบของเขา นักแสดงคืออีมันแอนจงซีเรื่องย่อก็คือซูอี้ทาสบริษัทวัย 26 ปี เมาในวันเกิดและเข้าใจผิดว่าเจียงจื้อชิง ลูกชายตระกูลเจียงวัย 19 ปี เป็นของขวัญเข้าห้องผิด ตั้งแต่นั้นมาเธอถูกลูกหมาป่าตัวน้อยตามจีบ พวกเขาอยู่ด้วยกัน เธอสอนพิเศษให้เขาเผชิญหน้ากับแฟนเก่า ฉีกหน้ากากสาวชาเขียวปลอมๆ และเลเวลอัพขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Knowing the Beauty หรือรู้จักสาวงาม นักแสดงคือโจเหิงอืออ่านหลี่จื้อหยิง เรื่องย่อก็คือ ดอกไม้ขมตัวเล็กที่นุ่มนวลภายนอกแข็งแกร่งภายใน vs จักรพรรดิสุนัขบ้า 6 ปีหลังจากหย่าร้าง อดีตสามีของเซิงหวนขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิในวันที่ข่าวมาถึงบ้านของสามีคนที่2ของเซิงหวน แม่ผัวบังคับให้เธอหนังสือหย่า เธอบอกว่าเนื่องจากเซิงหวนเคยเป็นภรรยาคนแรกของจักรพรรดิองค์ใหม่ ตระกูลเจียงจึงไม่กล้าเก็บเธอไว้ เซิงหวนรู้สึกว่าแม่ผัวคิดมากไป หลังจากหย่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด และเธอก็แต่งงานกับคนอื่น พวกเขาแยกทางกันอย่างสมบูรณ์และเด็ดขาด เรื่องถัดไปนะคะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Hello Hope you've been well หรือสวัสดี หวังว่าคุณสบายดี นักแสดงคือแจนนี่และหวังเหยียนซินเรื่องย่อก็คือ 5 ปีก่อน หลี่ไหม และโจสวยเยี่ยนเคยเป็นคู่รัก แต่โจสวยเยี่ยนปิดบังตัวตนของเขา ในฐานะทายาทของตระกูลร่ำรวยชั้นนำในแวดวงปักกิ่ง ปรากฏตัวเพียงเป็นพนักงานธรรมดา เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Imperial Seal at Empress หรือตราประทับจักรพรรดิเป็นจักรพรรดินี นักแสดงคือช่างกวนเหม่ยใหม่การหลี่จื้อเจีย เรื่องย่อก็คือ ราชสำนักราชวงศ์เสี่ยโจตะวันตกอยู่ในภาวะไม่มั่นคง กษัตริย์ผู้สำเร็จราชการเสินจิงสั่งให้ลูกสาวเสินชิงอู่แต่งกายเป็นชาย ใช้นามแฝงเสิงอู่เพื่อรับใช้ในฐานะคันธีตราประทับจักรพรรดิและถือครองอำนาจ เสินชิงอู่กล้าหาญและกล้าได้กล้าเสีย มีส่วนร่วมในการต่อสู้ชิงอำนาจกับจักรพรรดิเซี่ยวเฉอผู้แกล้งป่วยขณะที่แอบวางแผนที่จะเข้าควบคุมรัฐบาลด้วยตนเอง เซี่ยวเฉอต้องการจัดการแต่งงานเพื่อแบ่งแยกตระกูลสึนโดยไม่รู้ว่าจักรพรรดินีในอนาคตและขันทีตราประทับจักรพรรดิเป็นคนเดียวกัน หลังจากความลับทุกเปิดเผยเซี่ยวเฉอเริ่มต้นการเดินทางเพื่อไล่ตามภรรยา เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ improper หรือไม่เหมาะสม นักแสดงคือจินหนิงและเฉินซือ เรื่องย่อก็คือกลับชาติมาตายถึง99 ครั้งในครั้งที่100สู่เยี่ยนชิวกลับมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องในฐานะลูกสาวแท้ของตระกูลซูยี่ในคืนฝนตกระหว่างการต่อสู้ของแก๊งบนถนนไปจ้านกัวผู้นำหนุ่มของพันธมิตรส่วนอู่ดึงเธอไว้ข้างหลังเพื่อปกป้องอย่างกระทันหันการปกป้องครั้งนี้ทำลายชะตากรรมการตายในทุกชาติของเธอถูกล้อมรอบด้วยการต่อสู้ชิงอำนาจในครอบครัวความขัดแย้งของแก๊งทำให้น้ำตาไหลและแผนการของอีสต์วินซ่อนอยู่ในเงามืดครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครมาฆ่าอีกต่อไปเธอใช้ดาบทำลายสถานการณ์สร้างเส้นทางผ่านการนองเลือดและความวุ่นวายสำเร็จการตื่นรู้ของผู้หญิงอย่างสมบูรณ์เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Marriage doesn't disappoint the good spring light หรือการแต่งงานไม่ทำให้ฤดูใบไม้ผลิที่ดีผิดหวังนักแสดงคือกวนซินและหวังเซี่ยนเรื่องย่อก็คือสมัยมหาวิทยาลัยเผยหลิงและโจหมอเย่มีความรักที่ไม่อาจลืมเลือนต่อมาเนื่องจากการแทรกแซงของแม่ของโจหมอเย่และความเข้าใจผิดทั้งสองจึงแยกทาง6 ปีต่อมาโจหมอเย่และเผยหลิงพบกันอีกครั้งชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ
out of control beloved pet หรือสัตว์เลี้ยงที่รักที่เสียการควบคุมนักแสดงคือหวังเย่แอนหูเจียหาวเรื่องย่อก็คือในฐานะทายาทหญิงที่แท้จริงของตระกูลเหวินสู้หลวนได้รับความโปรดปรานน้อยกว่าทายาทหญิงปลอมหลังจากเห็นแฟนหนุ่มแย่นหยุ่นแย่นอกใจกับหวานทายาทหญิงปลอมสู้หลวนอกหักมากเธอบังเอิญพบแย่นถิงหนานลูกพี่ลูกน้องของแย่นหยุ่นเย่ที่รู้จักกันในแวดวงปักกิ่งว่าเจ้าชายงดเว้นรักใครสู้หลวนตัดสินใจใช้เขาเพื่อแก้แค้นชายขยะเพื่อเป็นพี่สะใภ้ของชายขยะและหลุดพ้นจากการควบคุมของตระกูลเหวินสู้หลวนใช้ทักษะทั้งหมดเพื่อล่อลวงแย่นถิงหนานให้ทำลายคำสาบานในที่สุดผ่านเกมและการแข่งขันซึ่งกันและกันความรู้สึกพัฒนาขึ้นระหว่างพวกเขาหลังจากผ่านความยากลำบากต่างๆในที่สุดพวกเขาก็แต่งงานกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Divine Doctor Foolish Consort Famous Under Heaven หรือหมอเทพเจ้าหญิงโง่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนักแสดงคือวูหยาวและหวังเย่นซินเรื่องย่อก็คือลูกสาวโดยชอบธรรมของคฤหัสถ์นายกรัฐมนตรีเกิดมาโง่เขลาได้รับพระราชทานการแต่งงานกับกษัตริย์ผีที่ทุกคนกลัวผีร้ายและผู้หญิงโง่คู่ที่ถูกสร้างมาจากสวรรค์หรอแต่วันหนึ่งผู้คนค้นพบว่าเจ้าหญิงที่โง่เขลาคือหมอเทพและกษัตริย์ผู้ควบคุมสถานการณ์ใต้ฟ้าคือกษัตริย์ผีหน้าขี้เหร่นั่นเองยิ่งคุณหัวเราะดังแค่ไหนก่อนหน้านี้วันนี้คุณร้องไห้ดังมากขึ้นเท่านั้นกษัตริย์ผีเสี่ยวเย่นประกาศต่อทุกคนใต้สวรรค์ว่าใครแต่ต้องเจ้าหญิงของข้าจะกำจัด9ตระกูลของเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ First time trying something fresh หรือครั้งแรกที่ลองของใหม่นักแสดงคือใจอี้หญิงและหลิวอยู่หางเรื่องย่อก็คือหลังจากเข้าห้องผิดเพราะเมาหลงเว่ยแย่มีคืนที่บ้าคลั่งกับชายแปลกหน้าเธออยากจ่ายค่าเสื้อผ้าเพื่อจบเรื่องแต่กลับถูกเรียกค่าเสียหาย100,000 หยวนแบบผ่อนชำระเธอคิดว่าฝู่เฉิงโจวเป็นคนธรรมดาไม่รู้ว่าเขาเป็นคนรวยที่สุดในหางโจวเมื่อการล่วงละเมิดในที่ทำงานครอบครัวดูดเลือกและเพื่อนร่วมงานชาเขียวที่วางแผนร้ายมาทีละอย่างเขามักปรากฏตัวในช่วงเวลาที่น่าอับอายที่สุดของเธอเพื่อปกป้องเธออย่างเด็ดขาดจนกระทั่งแท่งตรวจคันแสดง2 เส้นเขาดีใจมากแต่เธอต่อต้านและถอยห่างดูว่า CEO เผด็จการปากร้ายคนนี้จะก้าวหน้าอย่างไรอัปเกรดจากเจ้าหนี้เป็นสามีเปลี่ยนอุบัติเหตุให้กลายเป็นหวานชั่วชีวิตลองก่อนรักครั้งนี้เมื่อเขาลองแล้วมันคือตลอดชีวิตเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Professor Joe Fell First หรือศาสตราจารย์โจตกหลุมรักก่อนนักแสดงคือจินสึสวนแอนเชินเฮาหนานเรื่องย่อก็คือในชาติก่อนเจียงซ่งชูเสียชีวิตในแผ่นดินไหวและสามีของเธอโจซีอานที่เธอไม่สนใจแอบปกป้องเธออย่างเงียบๆเกิดใหม่เจียงซ่งชูกลับไปเมื่อ4 ปีก่อน1 ปีหลังจากที่เธอและโจซีอานแต่งงานแบบฉับพลันครั้งนี้เธอตัดขาดจากหนุ่มหล่อหลินเทียนอย่างเด็ดขาดและกลับมาพบกับโจซีอานเจียงซ่งชูยืนยันว่าโจซีอานไม่ได้เกิดใหม่ด้วยประสบการณ์จากชาติก่อนเจียงซ่งชูเห็นอย่างรวดเร็วว่าศาสตราจารย์โจที่ดูจริงจังจริงๆแล้วชอบเธอมานานแต่เขาเป็นคนเคร่งครัดและข่มใจตัวเองมากเกินไปนั่นเป็นเหตุผลที่เธอไม่สังเกตเห็นอะไรในชาติก่อนชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Kiss You Between Black and White หรือจูบเธอระหว่างขาวดำนักแสดงคือหยวนอยู่ฮันและเจ้าเจิ้นตงเรื่องย่อก็คือกู้เฉินโจคุณยินดีเสียเลือดเพื่อฉันแต่ในชีวิตนี้และชาติหน้าคุณจะหลั่งน้ำตาเพื่อฉันไหมเธอคิดว่าในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัวเขายินดีตายเพื่อเธอแต่ไม่ยินดีรักเธอเธอไม่รู้เลยว่าเขากำลังป้อนตัวเองให้เสือคำนวณทุกอย่างยกเว้นเขาคำนวณหัวใจของตัวเองผิดพวกเขาอยู่คนละด้านของใบมีดมองดูความรักทีละเส้นทีละสายทะลุผ่านช่องว่างระหว่างขาวและดำเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I'm the Soft Tongue True Harris หรือฉันคือทายาทหญิงที่แท้จริงปากร้ายนักแสดงคือซีฮอยอิงกับหวังนั่งเรื่องย่อก็คือ
หวนหลี่ข้ามมิติเข้าไปในหนังสือในฐานะตัวร้ายหญิง และหลังจากปลดล็อกตัวตนในฐานะทายาทหญิงที่แท้จริง เธอปล่อยวางอย่างเด็ดขาด ในการพบกันครั้งแรกถูกหวนหวานทายาทหญิงปลอมวางยา เธอกระโดดไปที่ระเบียงข้างๆของหลี่จุนเย่อตะโกนว่าแต่งงานกับฉันแล้ววิ่งหนีทิ้งความประทับใจให้กับ CEO เผด็จการหลังกลับไปที่ตระกูลเหวินเธอกลับสถานการณ์กับหวนหวานและมาคำให้ขอโทษแสดงความน่ารักกับพ่อเพื่อขอเหรียญทองและความกล้าหาญควบคุมทั้งครอบครัวในงานเลี้ยงรับรองรูปลักษณ์เจ้าหญิงนางเงือกของเธอทำลายข่าวลือคนบ้านนอกเมื่อหลิวเหมิงหลูสาดไวน์ใส่เธอสาดกลับหลี่จุนเย่อลงมาช่วยหักมือของหลิวเหมิงหลูเพิกเฉยตัวหวนหวานก้มลงและพูดกับหวนหลี่ว่าเจอกันอีกแล้วชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Brilliant Like Fireworks หรือเจิดจ้าเหมือนดอกไม้ไฟนักแสดงคือหลี่เคออีแอนอูอิงแอนจางซื่อแอนหวังเจอเลยเรื่องย่อก็คือซ่งจั่วจั่ววัย 18 ปีบังเอิญเดินทางย้อนเวลากลับไปยังสหัสวรรษและพบกับซ่งหลี่หัวแม่ของเธอตอนเป็นสาวน้อยเนื่องจากแผลเป็นบนตัวของเจียงอี้เธอจึงระบุตัวเขาว่าเป็นพ่อแท้ๆของเธอเพื่อเขียนชะตากรรมของแม่ที่ยากจนเพราะอุบัติเหตุและถูกพ่อทอดทิ้งใหม่ซ่งโจจัวพยายามอย่างหนักเพื่อป้องกันไม่ให้เจียงอี้เข้าใกล้แม่ขณะที่ร่วมมือกับจางหวังชวนนักเรียนดีที่อ่อนโยนเพื่อช่วยแม่ทำให้ความฝันดอกไม้ไฟเป็นจริงในกระบวนการปกป้องแม่ซ่งโจจัวกลายเป็นเพื่อนกับแม่ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเคารพกันเลือกชีวิตของแม่และตกใจเมื่อตระหนักว่าเธอเข้าใจผิดเกี่ยวกับพ่ออย่างมหาศาลและเจียงอี้ที่ดูเหมือนไร้กังวลก็ซ่อนความลับที่คนอื่นไม่รู้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Wild Grass Growing Wildly หรือหญ้าป่าเติบโตอย่างบ้าคลั่งนักแสดงคือจินหนิงแอนจางหงหมิงเรื่องย่อก็คือในวันเกิดของเผยเย่วัย 16 ปี แม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ที่ไม่คาดคิดโดยบังเอิญเขาเริ่มอยู่กับซางหวานลูกสาวของพ่อเลี้ยงซางหวานวัย 22 ปีก็กลายเป็นผู้ปกครองของเขาเมื่อพวกเขาอยู่ใต้หลังคาเดียวกันตอนอายุ 18 ปีเผยเย่ค่อยๆตระหนักถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อซางหวานแต่ก่อนที่อะไรจะเริ่มต้นซางหวานไล่เผยเย่ออกจากบ้าน6 ปีต่อมาทั้งสองพบกันอีกครั้งในเวลานี้เผยเย่กลับเป็นไอดอลยอดนิยมในขณะที่ซางหวานเปิดร้านกาแฟชะตากรรมนำทั้งสองกลับมาหากันอีกครั้งเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Newlywed Slow Burn หรือคู่แต่งงานใหม่ค่อยๆร้อนแรงนักแสดงคือหลินจื่อเฉียนแอนหวังเฉินพึงเรื่องย่อก็คือเหวินซีทนายความชั้นนำวัย 27 ปี หลังจากบังเอิญเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเธอสลับชีวิตกับเยี่ยนเจ้าและถูกบังคับให้จากครอบครัวเดิมและรักแรกพบเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Prince Secretly Loves the Princess Every Day หรือเจ้าชายแอบรักเจ้าหญิงทุกวันนักแสดงคือหันลู่จินและหลี่โย่หลินเรื่องย่อก็คือสู้อินหลานสาวของอาจารย์โหนรุ่นพี่มีทักษะทางการแพทย์ที่เหนือกว่าโดยบังเอิญเธอค้นพบว่าเซินจี้อูเจ้าชายลำดับที่ 6 เทพสงครามกำลังแกล้งทำเป็นป่วยเพื่อรับมือกับความขัดแย้งกับจักรพรรดิภายใต้การรักษาของสู้อินร่างกายของเซินจี้อูค่อยๆฟื้นตัวและทั้งสองสร้างความผูกพันเพราะเรื่องนี้จนกระทั่งครั้งหนึ่งพวกเขาแต่ละคนพบไดอารี่ที่มีพวกเขาเป็นตัวละครหลักเต็มไปด้วยคำรักที่หวานชื่นพวกเขาเข้าใจผิดคิดว่าอีกฝ่ายมีความรักฝ่ายเดียวดังนั้นทัศนคติของพวกเขาจึงมีการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนคนหนึ่งรู้สึกดีกับตัวเองทุกวันและอีกคนต้องริเริ่มจูบเมื่อเผชิญกับความยากลำบากเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Cherishing Peace Year After Year หรือหวงแหนความสงบทุกปีนักแสดงคือชายอิงหญิงอ่านหวังเฮาเจินเรื่องย่อก็คือซ่งไห่ชวนสมาชิกของตระกูลลูกเขยถูกวางแผนร้ายและบังเอิญทำสัญญากับซุยซุยอันผู้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงเขาตั้งใจจะใช้การแต่งงานเป็นฉากบังหน้าเพื่อรักษาเสถียรภาพของบริษัทขณะเดียวกันก็ค้นหาความจริงเกี่ยวกับการตายของแม่และซุยซุยอันสามารถใช้สายเลือดตระกูลลูกเขยเพื่อรักษาโรคร้ายแรงของเธอทั้งสองได้สิ่งที่ต้องการอย่างไรก็ตามในกระบวนการสืบสวนความจริงซ่งไห่ชวนค้นพบว่าซุยซุยอันดูเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องนับไม่ถ้วนกับแม่ของเขาและเธอไม่ใช่สาวมนุษย์ธรรมดามีความลึกลับรายล้อมจากพันธมิตรที่ใช้ประโยชน์กันและกันสู่คู่รักที่พึ่งพากันและกันในกระบวนการค้นหาความจริงพวกเขายังพบความรักในชีวิตและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยกันจับมือกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Towards Jojo
หรือสู่โจโจนักแสดงคือจังชานและคาหลงเรื่องย่อก็คือโจโจนักการทูตกลับประเทศเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวขณะที่ถูกพ่อแม่เร่งให้แต่งงานเธอได้รับคำขอเป็นเพื่อนจากเฉิงเยี่ยนหรานเพื่อนมัธยมปลายที่เธอไม่ได้เจอมา12 ปีตั้งแต่ติดต่อกันอีกครั้งเฉิงเยี่ยนหรานเข้ามาในชีวิตของโจโจอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาดค่อยๆลดระยะห่างระหว่างพวกเขาอัปเกรดความลักลับที่ซ่อนเร้นมาหลายปีให้กลายเป็นการไล่ตามที่หวานในที่สุดพวกเขามอบใจให้กันและอยู่ด้วยกันตั้งแต่นั้นมาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Help the paper person I drew lost control over me หรือช่วยด้วยตัวการ์ตูนที่ฉันวาดเสียการควบคุมฉันนักแสดงคือหลี่เมืองหรันและเสืองหยี่เรื่องย่อก็คือเซี่ยจื่อจินไม่เคยคิดว่าตัวเอกชายที่เธอสร้างขึ้นจะฉีกมิติการ์ตูนและมาหาเธอเซี่ยถิงหลี่ไล่ตามจากการ์ตูนมาสู่โลกแห่งความจริงต้องการถามเซี่ยจื่อจินว่าทำไมเธอทำให้เขาตกอยู่ในวงจรโศกนาฏกรรมที่หนีไม่ออกอย่างไม่คาดคิดเธอลืมเขาไปเลยเขาสาบานว่าจะทรมานเซี่ยจื่อจินอย่างรุนแรงแต่เมื่อเขาเห็นเธอถูกชายขยะหลอกเขาไม่สามารถช่วยแต่จะให้ความโปรดปรานและช่วยเหลือเธออย่างไม่จำกัดแม้แต่ยินดีที่จะเป็นคนที่3เพื่อความรักตั้งใจจะแย่งเธอมาอยู่ข้างๆและขอความรักทุกวันเรื่องถัดไปคือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Inescapable in Hong Kong หรือหนีไม่พ้นในฮ่องกงนักแสดงคือฟังซือช่างแอนเฉาเทียนข่ายเรื่องย่อก็คือหลังจากเจียงชิงทายาทเพียงคนเดียวของกลุ่มเจียงสูญเสียการมองเห็นหลี่ซีเจี้ยนใช้เสียงที่คล้ายกันเพื่อปลอมตัวเป็นแสงจันทร์สีขาวของเขาหลอกเขาหน้าเต็ม3 ปีต่อมาแสงจันทร์สีขาวที่แท้จริงปรากฏตัวและหลี่ซีเจี้ยนเอาเงินแล้วรีบจากไปในตอนกลางคืนเมื่อพบกันอีกครั้งรอกตาของเจียงชิงหายแล้วและคู่มั่นข้างๆเขาสาวสวยเปล่งปลั่งในขณะเดียวกันหลี่ซีเจี้ยนเดินออกจากโรงพยาบาลอุ้มลูกสาวที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวดูยุ่งเหยิงทั้งหมดหลี่ซีเจี้ยนเริ่มคิดจะหนีออกจากเมืองนี้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Her Possession in the Pond หรือทรัพย์สมบัติของเธอในสระน้ำนักแสดงคือหวังอี้หรันแอนจ่ายี่จุนเรื่องย่อก็คือหลังจากจงกัวพี่ชายถูกฆาตกรรมจงหวังเซิงพบกับหลินอยู่อี้ไปเจ้าของแกลเลอรี่ที่มีหน้าตาเหมือนพี่ชายที่เสียชีวิตของเธอถูกประการเธอทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ใช้วิธีการต่างๆเพื่อดึงหลินอยู่อี้ไปเข้ามาในโลกของเธออย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าหลินอยู่อี้ไปมีตัวตนลับที่คนอื่นไม่รู้ในสถานการณ์ที่ความรักและความเกลียดชังพันกันและตัวตนตรงข้ามทั้งสองมีส่วนร่วมในเกมที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการแก้แค้นการไถ่บาปและความรักที่แท้จริงเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Difficult to Climb the Capital Branch หรือปีนกิ่งไม้เมืองหลวงได้ยากนักแสดงคือเจ้าเจิ้นตงและจางจินอีเรื่องย่อก็คือเหวินหนิงในฐานะลูกสาวคนเดียวของตระกูลเหวินถูกบังคับโดยพ่อเหวินเจิงซานให้แต่งงานตามที่จัดการเพื่อหลบหนีจากข้อจำกัดหลายอย่างเหล่านี้และสำรวจความลับของลูกนอกสมรสของพ่อในร้านน้ำหนอนแห่งหนึ่งในมาเก๊าเธอพบกับเซี่ยจือหยี่และวางแผนเข้าใกล้เขาอย่างจงใจเพื่อเปิดเผยความจริงแม้ว่าจะมีช่องว่างอัตลักษณ์อย่างมหาศาลแต่ในการมีปฏิสัมพันธ์ไปมาความรู้สึกค่อยๆเติบโตเซี่ยจือหยวนเคยสาบานว่าจะไม่เหยียบเมืองหลวงอีกแล้วเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Today is auspicious for marriage หรือวันนี้เป็นมงคลสำหรับการแต่งงานนักแสดงคือเหมิงซือหยี่เหอเจ้าจิงห้าวเรื่องย่อก็คือซ่งซีถูกทรยศโดยชายขยะหลังจากเมาเธอบังเอิญตกเป็นของ CEO หนุ่มสูงรวยหล่อและแต่งงานแบบฉับพลันกับเขาเธอคิดว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุแต่ปรากฏว่าเขาคือพี่ชายผู้ดุร้ายที่เพื่อนสนิทพูดถึงและเขาแอบรักเธอมาหลายปีด้วยแผนการระยะยาวในที่สุดร่างกายและจิตใจของซ่งซียอมแพ้และเธอพบความสุขกับพี่ชายของเพื่อนสนิทความรักลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดินได้งอกงามมานานเติบโตเงียบๆเป็นต้นไม้สูงตระหง่านเกิดผลแห่งความสุขเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The God of Heartbeat หรือเทพแห่งหัวใจเต้นนักแสดงคือหวังอี้ยางแอนยูเจ๋อเรื่องย่อมาคือในชาติก่อนหมิงเวี่ยลูกสาวของตระกูลหมิงเสียสละเพื่อความรักสนับสนุนการทำธุรกิจของสามีและนำเขาไปสู่จุดสูงสุดแห่งเกียรติยศหลังจากทั้งสองเกิดใหม่สามีแย่ๆทอดทิ้งเธอและเลือกน้องสาวต่างมารดา
หมิงเย่ตัดสินใจเลือกที่จะแกล้งทำเป็นพนักงานร้านเพื่อเข้าใกล้เฟิงไหลจื้อเป็นสามี หลังจากหมิงเย่และเฟิงไหลจื้อใช้เวลาด้วยกันบัฟของเฟิงไหลจื้อเต็มเขาทำอะไรก็ได้เก่งทั้งการแพทย์และศิลปะการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดคือเขาซักผ้าทำอาหารและอุ่นเตียงได้ที่บ้านเขายินดีเป็นสามีตัวเล็กที่ตามใจข้างนอกเขาตบหน้าผู้ชายและผู้หญิงขยะอย่างสบายๆเมื่อต่อตนลึกลับถูกเปิดเผยทั้งคู่ใช้ชีวิตที่หวานชื่นและไร้ยางอายเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Infatuated Love in the Palm หรือความรักหลงไหลในฝ่ามือนักแสดงคือหลานและหลิวเสี่ยวสุเรื่องย่อก็คือเพื่อตอบแทนพระคุณที่ช่วยชีวิตจวงเฉียนซีมั่นหมายกับฮั่วซื่ออานมา3 ปียึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่มีชื่อเท่านั้นอย่างเงียบๆจนกระทั่งจัวเสี่ยวหลัวรักแรกพบของฮั่วซื่ออานกลับประเทศหัวใจของจวงเฉียนซีก็เย็นชาในที่สุดเพื่อไม่ให้ครอบครัวตกใจทั้งสองฝ่ายรักษาความสัมพันธ์ภายนอกในช่วงเวลานี้เฉียนซีพบกับฮั่วหยู่เฉิงลูกพี่ลูกน้องคนโตของฮั่วจื้ออานประธานกลุ่มฮั่วเธอค่อยๆตระหนักว่าชายที่ข่มใจตัวเองและอ่อนโยนคนนี้อาจเป็นคนที่ช่วยเธอจริงๆคำมั่นสัญญาที่แตกหักจะพบที่สังกัดใหม่หรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Transmigrated as Supporting Female Domineering Emperor Takes Me Flying หรือข้ามมิติเป็นตัวประกอบหญิงจักรพรรดิเผด็จการพาฉันบินนักแสดงคือลิวหลันเกอร์และหวังเฉียนเรื่องย่อก็คือเจียงจวนข้ามมิติเข้าไปในหนังสือในฐานะตัวประกอบที่มีชีวิตเพียง3 เดือนยอมแพ้โดยสิ้นเชิงและทำตัวบ้าคลั่งในฮาเร็มเธอตอบโต้10 เท่าต่อการกลั่นแกล้งใดๆเพียงต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขแต่เธอค้นพบว่าแย่หลินหยวนทรราชที่เกลียดเธอผูกพันกับระบบการไถ่บาปที่ต้องการให้เขาตามใจเธอเพื่อได้รับรางวัลจึงตามใจเธออย่างมากวินาทีหนึ่งเขาเกลียดชังเธอมากวินาทีถัดไปเขาหวานราวน้ำผึ้งเพราะรางวัลจากระบบจากการถูกบังคับด้วยระบบจนสูญเสียหัวใจอย่างแท้จริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Using Body as Trap หรือใช้ร่างกายเป็นกับดักนักแสดงคือจังฉูเซียนและเฉิงเฉิงเรื่องย่อก็คือหลังจากซินเยี่ยนค้นพบการทรยศของอิงฉือสามีกับลิวเอิ้นหยาเพื่อนสนิทเธอร่วมมือกับหลู่จี้ซุ่ยผู้ปลอมตัวเป็นลูกนอกสมรสของอิงฉือเพื่อแก้แค้นเธอใช้อีกฝ่ายต่อต้านครอบครัวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Bound by Deep Love หรือผูกพันด้วยรักลึกซึ้งนักแสดงคือฝันเมืองฉีและจันจุนเรื่องย่อก็คือเฉียวซีและฮั่วเย่นเซินมีความรักกันมา2 ปีและกำลังจะมั่นแต่เธอบังเอิญค้นพบว่าเขาเข้าใกล้เธอเพื่อแก้แค้นเฉียวเหว่ยน้องสาวของเธอเขายังแอบถ่ายวิดีโอที่ไม่เหมาะสมเพื่อทำลายเธอในงานมั่นและเธอรู้ว่าเขาแต่งงานแล้วจริงๆเฉียวซี่กดความเกลียดชังและแกล้งทำกับฮั่วเย่นซึนเมื่อพยายามเอาวิดีโอคืนเธอค้นพบว่าเธอตั้งครรภ์จากนั้นลบวิดีโอเอาผลตรวจครรภ์และจากไปอย่างเด็ดขาดเมื่อพบกันอีกครั้งเฉียวซี่ตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ถูกควบคุมโดยฮั่วเย่นซึนอีกต่อไปแต่ฮั่วเย่นซึนเสียการควบคุมในความคิดถึงและไล่ตามภรรยาปรากฏว่าในระหว่างการแข่งรถในปีนั้นเขาเข้าใจผิดว่าเฉียวซีคือเฉียวเหว่ยเมื่อเขารักเฉียวซีอย่างลึกซึ้งจริงๆแต่งงานแล้วเป็นความเข้าใจผิดที่เกิดจากพี่ชายฝาแฝดที่แต่งงานกับยูอีเหว่ยแล้ววิดีโอที่ไม่เหมาะสมที่กล่าวถึงเป็นเพียงชีวิตประจำวันและรูปถ่ายชุดของเฉียวซีเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Stepmother in Charge The Prince Begs to Marry In หรือแม่เลี้ยงเป็นใหญ่เจ้าชายขอร้องให้แต่งงานเข้าบ้านนักแสดงคือชูเฉวยมั่นและลิวกว่าเหาเรื่องย่อก็คือนักฆ่ามาเฟียข้ามมิติกลายเป็นภรรยาชาวนาใจร้ายที่มีลูกเลี้ยงชาย3 คนที่กบฏแม่ผัวอัมพาตและบ้านที่มีแต่ผนังเปล่าเธอขุดของป่าและล่าหมีเพื่อเลี้ยงครอบครัวบังเอิญช่วยคนโง่เพื่อเป็นสามีที่อยู่บ้านขณะที่นำหมู่บ้านทั้งหมดไปสู่ความเจริญและเปิดร้านค้าเพื่อกลับมาตีกลับเธอค้นพบอย่างน่าประหลาดใจว่าคนโง่คือลูกชายของดิวผู้ปกครองหรอก่อนที่เธอจะฟื้นตัวจากความตกใจดิวผู้ปกครองมารับรองความเป็นญาติระดับท็อปและความวุ่นวายในเมืองหลวงไม่ทำให้เธอกลัวเธอรู้แค่วิธีเปลี่ยนวันที่ขมขื่นให้เป็นเรื่องราวที่น่าพอใจ
เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Flowers in South City Have Bloomed Will You Still Live หรือดอกไม้ทางใต้เมืองบานแล้วคุณจะจากไปหรือไม่ นักแสดงคือถันเหยียนแหยนและหวังหยีรัน เรื่องย่อก็คือเจิงจินอี้ถูกเลี้ยงดูโดยเจิงกัวโจตั้งแต่เด็กกลายเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบที่เขาปลูกฝังอย่างระมัดระวัง 9 ปีต่อมาเธอกลับมาพบกับชูเย่รักแรกของเธอใช้ตัวเองเป็นเหยื่อดำเนินการทีละขั้นเพื่อแก้แค้นชูเย่ในฐานะเจ้าชายของแวดวงปักกิ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นกับดักแต่ยินดีตกหลุมช่วยเธอจากอันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเจิงจินอี้ดิ้นรนระหว่างเสรีภาพและความรักเมื่อชีวิตเธอเข้าสู่การนับถอยหลังดอกไม้ทางใต้เมืองบานแต่เธอเลือกที่จะเดินไปสู่จุดจบชูเย่ติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาสุดท้ายครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอจากไปคนเดียวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Privately Treasuring Moonlight หรือเก็บแสงจันทร์ไว้เป็นความลับ นักแสดงคือหลีปิงปิงแอนหยานซิงฮั่นเรื่องย่อก็คือทุกคนพูดว่าโจจือเหอหนุ่มหล่อในโรงเรียนหญิงยโสและฉลาดเป็นลูกสวรรค์ที่ไม่มีทางก้มหัวให้ใครแต่ดอกไม้บนยอดเขาสูงนี้ถูกดึงลงจากแท่นบูชาโดยซ่งสือคุณหนูสาวเผด็จการซ่งสือเข้าใกล้เขาครอบครองเขานำเขาไปสู่การตกหลุมแล้วทิ้งเขาอย่างไร้ความปราณี4 ปีต่อมาโจจือเหอหนุ่มหล่อในโรงเรียนที่ยากจนกลายเป็นชนชั้นสูงใหม่ในวงการธุรกิจที่โหดร้ายในขณะที่ซ่งสือกลายเป็นทายาทหญิงที่ตกต่ำซ่งสือคิดว่าโจจือเหอเกลียดเขาถึงกระดูกแต่โจจือเหอกลับเข้าใกล้ทีละก้าวเมื่อคนภายนอกคิดว่าโจจือเหอจะลงโทษซ่งสืออย่างหนักพวกเขาก็ค้นพบว่าลูกสวรรค์เป็นคนที่สมองเต็มไปด้วยความรักเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Cousin Miss Enters the Capital หรือคุณหนูญาติเข้าไปในเมืองหลวงนักแสดงคือหวังจื่อเจียนและเฉินเจิ้งหยาวเรื่องย่อก็คือสุยชูซิวกำพร้าพ่อแม่ตายเข้าไปในเมืองหลวงพร้อมน้องชายเล็กๆเพื่อขอความช่วยเหลือจากญาติแต่ถูกป้าปฏิเสธและถูกโจรภูเขากลั่นแกล้งโชคดีที่เธอถูกเสี่ยวเหมาะทายาทของคฤหัสถ์ดิรุกช่วยเหลือและกลายเป็นนางน้อยลับของเขาที่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้เธอทนอดทนอยู่ข้างหนึ่งขณะที่แอบทำธุรกิจหาเงินอีกข้างหนึ่งเพียงต้องการหนีชะตากรรมเล่นตลกเธอกลับกลายเป็นลูกสาวโดยชอบธรรมคนโตที่สูญหายของตระกูลเสินหลังจากกลับไปยังบ้านบรรพบุรุษเธอปฏิเสธที่จะยังคงเป็นนางสนมและไม่ต้องการทำผิดพลาดซ้ำเสี่ยวเหมาะยกเลิกการมั่นเพื่อเธอขัดขืนพ่อสู้รบอย่างเลือดนองที่หน้าผาในที่สุดเสี่ยงชีวิตเพื่อให้เธอกลับมาในวันแต่งงานสวมมงกุฎนกฟีนิกซ์และชุดเจ้าสาวเธอกราบไหว้สวรรค์และโลกกับเขาในฐานะเสินจิงอันสารบานตนตลอดชีวิตเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Secret Love on Page 72 หรือความรักลับบนหน้า 72 นักแสดงคือกงฟังนีและเฉินเจิ้นหยางเรื่องย่อก็คือเสียจื้อเหยานักวาดการ์ตูนที่แอบรักตัวเองเหมือนลุงจริงๆวาดเขาเป็นตัวเอกชายต้องห้ามในการ์ตูนขายดีของเธอเมื่อตัวจริงกับประเทศเธอซ่อนความลับอย่างกังวลขณะที่ทดสอบน้ำอย่างบ้าคลั่งเธอไม่รู้เลยว่าเซินเย่นชื่อผู้ถือหลักฐานของเธอเห็นทะลุทุกอย่างมานานแล้วและกลับกักเธอไว้ข้างๆเข้าใกล้ทีละขั้นจากลุงเซินเป็นคุณเซินเรื่องรักลับที่เธอเริ่มต้นนี้ในที่สุดจบลงด้วยความตามใจของเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Today Phoenix Perches on the Parasol Tree หรือวันนี้นกฟีนิกซ์เกาะบนต้นบัวบกนักแสดงคือหานลู่จินและหลิวเชียวเรื่องย่อก็คือในชาติก่อนเสี่ยหลินหยวนเทพสงครามของว่ายใหญ่และเสี่ยวหมานเจ้าชายที่3ต่างขอแต่งงานกับลูกสาวของรัฐมนตรีเสินหวานชิงลูกสาวโดยชอบธรรมของเสินบังคับเสินซีเย่น้องสาวต่านมารยาให้แต่งงานกับเสี่ยวหมานผู้สัมซอนขณะที่เธอเองแต่งงานกับเสี่ยหลินหยวนผู้มีอนาคตสดใสหลังจากแต่งงานไม่นานเสินซีเย่ช่วยเสี่ยวหมานขึ้นเป็นรัชทายาทและกลายเป็นเจ้าหญิงโมกุฎเองขณะที่เสี่ยหลินหยวนตายในสงครามเสินหวานชิงล่อลวงเสี่ยวหมานและถูกเสินซีเย่จับได้พี่น้อง2 คนตายด้วยกันและเกิดใหม่ทั้งคู่ในชาตินี้เสินหวานชิงบังคับสลับการแต่งงานกับเสินซีเย่ใช้ทุกวิถีทางเพื่อแต่งงานกับเสี่ยวหมานแต่อย่างไม่คาดคิดเสินซีเย่ท้าทายชะตากรรมไม่เพียงช่วยเสี่ยหลินหยวนแต่ยังตกหลุมรักเขาเรื่องถัดไป
ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ What to do I don't want to be your brother หรือทำอย่างไรฉันไม่อยากเป็นพี่ชายของเธอนักแสดงคือเทียนชินหยาและหลี่เชิงเจียเรื่องย่อก็คือการถางอายุ 18 ปีกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยถูกครอบครัวลุงไล่ออกจากบ้านเธอลากกระเป๋าเดินทางหลบฝนใต้หลังคาบ้านของซี่อิงและถูกซี่อิงที่กลับจากโรงเรียนพาเธอกลับบ้านการถางกลัวว่าซี่อิงจะไล่เธอออกเหมือนลุงจึงพยายามอย่างหนักที่จะเชื่อฟังเรียกเขาว่าพี่ชายซี่อิงรับการถางไว้และออกไปทำงานเพื่อหาเงินสำหรับการศึกษาของเธอเขาเลี้ยงดูการถางได้ดีและการถางก็ทำงานหนักและเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันกับซี่อิงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Lady Who Kills Disobedience 2 หรือคุณผู้หญิงผู้รักษาความไม่เชื่อฟัง 2 นักแสดงคือลีเคออีและหวังเผยเหยียนเรื่องย่อก็คือเซินชิงชื่อเจ้าพ่อลึกลับแต่งงานแบบฉับพลันกับซีซิงเย่เจ้าชู้อันดับหนึ่งในเมืองหลวงเพื่อเอาบริษัทของแม่กลับคืนน้อยกว่า1 ปีหลังจากแต่งงานปู่ของซีซิงเย่ป่วยหนักอย่างกระทันหันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Living Up to That Year's Sunny Rain หรือคู่ควรกับฝนแดดในปีนั้นนักแสดงคือมาเหล่อเสียแอนเหลียงซือเว่ยเรื่องย่อก็คือ19 ปีก่อนซื้ออยู่อาศัยอยู่ใต้หลังคาของคนอื่นที่ตระกูลเจียงครั้งแรกที่เธอเห็นเจียงอี้เฉินพี่ชายที่มีชื่อเท่านั้นเธอตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเจียงอี้เฉินเนื่องจากแม่ฆ่าตัวตายโทษทุกอย่างที่ซื้ออยู่คนเดียวเขาทำร้ายเธอด้วยคำพูดแต่ไม่สามารถช่วยแต่จะดึงดูดไปหาเธอจนกระทั่งวันหนึ่งซื้ออยู่บังคับเขาเจียงอี้เฉินไม่แค่เผชิญหน้ากับความรู้สึกนี้จึงไปต่างประเทศ3 ปีต่อมาเมื่อเขากลับมาซื้ออยู่กลายเป็นคนแปลกหน้ามุ่งเน้นที่การหาเงินเพื่อจากตระกูลเจียงและเขาเมื่อพบกันอีกครั้งโดยบังเอิญเจียงอี้เฉินเปลี่ยนเป็นผู้ติดตามตัวเล็กออนไลน์เป็นคนคลั่งปกป้องน้องสาวความลึกลับของความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ถูกเปิดเผยโดยความลับของหมู่กัวจื้อแม่ของสือทั้งสองควรเผชิญหน้ากันอย่างไรเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Paper Rose Part 2 หรือกุหลาบกระดาษภาค 2 นักแสดงคือเจิงเฉินหยี่เหอหวางเย่นฉินเรื่องย่อก็คือหลังจากคังเจี้ยนและป่ายเย่นหย่าร้างคังเจี้ยนค้นพบว่าเขายังรักป่ายเย่นอย่างลึกซึ้งและเริ่มไล่ตามเธออย่างดุเดือดอย่างไรก็ตามการยุยงแอบแฝงจากคู่แข่งทางธุรกิจนำไปสู่การที่คังเจี้ยนถูกสอบสวนและพาตัวไปเนื่องจากเรื่องอื้อฉาวการรับสินบนป่ายเย่นอาศัยไหวพริบของเธอเองช่วยคังเจี้ยนให้ปลอดภัยคังเจี้ยนก็เสียใจและเสนอตัวเองที่จะโอนย้ายไปยังเคาน์ตี้หยุนเริ่มต้นจากระดับรากหญ้าและสาบานว่าจะพัฒนาบ้านเกิดของป่ายเย่นให้ดีคังเจี้ยนและป่ายเย่นเริ่มความสัมพันธ์ทางไกลอย่างไรก็ตามในเวลานี้ข่าวมาว่าซางหมิงเทียนรักแรกพบของป่ายเย่นเสียชีวิตในหน้าที่และแม่ของเธอเป็นมะเร็งในที่สุดความรักของพวกเขาจะไปสิ้นสุดที่ไหนลืมกันและกันในแม่น้ำและทะเลสาบหรืออยู่ด้วยกันผ่านความหนาและบางเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Hugging the Long-Legged Husband The Pretty Lady Makes a Fortune in the 80s หรือกอดสามีขายาวสาวสวยร่ำรวยในยุค 80 นักแสดงคือฮันกาเจียวหุยและจางสวนเรื่องย่อก็คือจะจวงหญิงเยี่ยนผู้นำในอุตสาหกรรมทำผมที่มีอิสรภาพทางการเงินบังเอิญเดินทางย้อนกลับไปยังทศวรรษ 1980 และกลายเป็นภัยสาธารณะที่ทุกคนในคอมเพลด์ไม่ชอบสามีของเธอในฐานะหัวหน้างานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เดิมต้องการหย่าแต่ถูกปฏิเสธเสมอครั้งนี้เมื่อเธอตั้งใจจะหย่าและมุ่งมั่นที่การหาเงินสามีของเธอกลับกอดเธอและพยายามรักษาเธอไว้อย่างน่าสงสารว่าหลังจากหย่าจะหาภรรยาที่ดีขนาดนี้ได้ที่ไหนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ President Fu I Extended Your Life หรือประธานฟูฉันต่อชีวิตของคุณแล้วนักแสดงคือสัวอีและเฉินเฮาหนานเรื่องย่อก็คือเจียงชูหวานอาจารย์เมทาฟิสิกส์ลงมายังโลกมนุษย์ระหว่างความทุกข์ยากเปิดตาสวรรค์เพื่อดูการนับถอยหลังชีวิตเพื่อฟื้นฟูพลังเธอรับงานหาเงินซื้อเครื่องมือมหัศจรรย์และสะสมบุญรักษาคนที่มีโรคแปลก
โดยใช้ตัวตนนักการแพทย์จีนฝู่แย่นอานมาที่ประตูบ้านเธอด้วยค่าตอบแทนสูงลิ่วหลังจากเธอช่วยเขามันถูกเปิดเผยว่าเขาทนทุกข์จากคำสาปรักที่ไม่สามารถแก้ได้เจียงชูหวานตกลงกับคำขอแต่งงานปลอมของเขาเพื่อฝึกฝนย้ายเข้าไปในตระกูลฝู่เพื่อล้างผิดให้เขาพวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขาผูกพันด้วยชะตากรรมในอดีต3 ปีก่อนเมื่อพิษของฝู่ย่านอานประทุครั้งแรกเขาถูกช่วยโดยบังเอิญโดยเจียงชูหวานฝู่ย่านอานมีความรู้สึกตั้งแต่นั้นมาเมื่อกลับมาพบกันเขาจำเธอได้ทันทีและใช้การแต่งงานปลอมเพื่อเข้าใกล้หวังจะอยู่กับเธอในชีวิตที่จำกัดของเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Rebel Pledging Allegiance หรือกบฏสาบานความจงรักภักดี นักแสดงคือเจิงอีและเย่เหาหรันเรื่องย่อก็คือเฉียวซีเป็นลูกสาวที่เชื่อฟังในบ้านแต่ตกหลุมรักฮั่วเยี่ยนเซินศัตรูตัวฉกาจของพี่สาวเพื่อตอบสนองความชอบของเขาพวกเขาได้ลองที่หลายแห่งที่น่าอายหลังจากการพัวพันในการตั้งแคมป์กลางแจ้งเฉียวซีบังเอิญค้นพบว่าพี่สาวคือแสงจันทร์สีขาวของฮั่วเยี่ยนเซินและการอยู่กับเธอคือเพื่อแก้แค้นพี่สาวเฉียวซีอกหักและตัดสินใจจากไปเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Undercurrents หรือกระแสใต้น้ำนักแสดงคือหวังเสี่ยวอี้และเหลียวเซียวชื่อเรื่องย่อก็คือคู่รักสายลับออนไลน์ด้วยพลังงานสูงมือปืนซุ่มยิงและสายลับชั้นนำปลอมตัวเป็นคู่รักเพื่อแทรกซึมปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักในภารกิจที่น่าตื่นเต้นในปี 1940 ถงเสียมือปืนซุ่มยิงเอสและเสี่ยวเซ่าเฉินสายลับชั้นนำถูกบังคับให้แกล้งเป็นคู่รักเพื่อภารกิจสายลับภายนอกพวกเขาเป็นคู่รักที่รักกันของคนมีพรสวรรค์และความงามจริงๆแล้วพวกเขาเป็นสหายที่ประสานกันอย่าง perfect match ทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขวิกฤตส่งข้อมูลยิงศัตรูและทำภารกิจที่ยากลำบากให้สำเร็จหลายครั้งที่ขอบประตูความตายท่ามกลางแสงดาบและเงาดาบความใกล้ชิดที่ปลอมค่อยๆกลายเป็นจริงด้วยการทดสอบและการปกป้องที่พันกันเมื่อวิกฤตตัวตนเข้ามาใกล้ทั้งสองสามารถรักษาความเชื่อและความรักที่แตกหน่อเงียบๆในรังศัตรูได้หรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Young Madam's Crow's Mouth Strikes Again หรือปากกาของคุณหญิงน้อยทำนายถูกอีกแล้วนักแสดงคือเติ้งหลิงซูกับหมาเสี่ยวหยี่เรื่องย่อก็คือหลินเฉียวผู้นำหญิงขององค์กรนักฆ่านานาชาติกำลังจะเกษียณและเพลิดเพลินกับชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินแต่ข้ามมิติเข้าไปในนิยายละครเมโลดราม่ากลายเป็นภรรยาที่ยอมทำทุกอย่างให้หลี่ถิงโจ CEO เศรษฐีลินเฉียวเดิมต้องการหย่าอย่างรวดเร็วและทำตามโครงเรื่องเพื่อกลับสู่ความจริงแต่อย่างไม่คาดคิดความคิดภายในของเธอถูกหลี่ถิงโจได้ยินและแผนหย่าล้มเหลวเธอสามารถเล่นบทบาทของทายาทหญิงที่ถูกตามใจเดิมได้เท่านั้นขณะที่ใช้ทักษะเพื่อเอาชนะหลี่ถิงโจโดยไม่คาดคิดทำให้เขาหลงเสน่ห์จนหัวหมุนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Crown Prince is Delicately Untouchable หรือเจ้าชายมกุฎของฉันอ่อนหวานจนไม่อาจเข้าถึงนักแสดงคือจางซานและโจลึงฟงเรื่องย่อก็คือสู้จินเจ้าชายมกุฎของเต๋าหลี่จริงๆเป็นผู้หญิงเพราะกษัตริย์ผู้คุณธรรมให้ยาจักรพรรดิเพื่อยุติสายเลือดจักรพรรดิจึงสั่งให้เธอแต่งกายเป็นผู้ชายเพื่อรักษาเสถียรภาพของราชอาณาจักรเธอมีความขัดแย้งกับเสี่ยวเหิงกษัตริย์ผู้สำเร็จราชการผู้ทนทุกข์จากผิดความเย็นและถือครองอำนาจทางทหารแต่เนื่องจากแผนการของกษัตริย์ผู้คุณธรรมพวกเขาบังเอิญมีความสัมพันธ์ในหอพระราชวังกษัตริย์ผู้คุณธรรมและสู้หวนลูกสาวของเขาใส่ร้ายพวกเขาหลายครั้งเมื่อสู้หวนพยายามวางยาเธอเสี่ยวเหิงช่วยสู้จินและค้นพบว่าเธอเป็นผู้หญิงเลือกที่จะปกป้องเธอเมื่อชายแดนอยู่ในวิกฤตและกษัตริย์ผู้คุณธรรมร่วมมือกับศัตรูสู้จินริเริ่มทำสงครามประสานงานกับเสี่ยวเหิงเพื่อเอาชนะกษัตริย์ผู้คุณธรรมและชนเผ่าตะวันตกเมื่อกลับมาอย่างมีชัยชนะเสี่ยวเหิงสนับสนุนสู้จินด้วยพระราชองค์การของจักรพรรดิล่วงลับในที่สุดสู้จินขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดินีปกครอง38ปีโดยไม่แต่งงานและถูกฝังกับเสี่ยวเหิงหลังจากเขาตายชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Loving You at the End of Lies หรือรักเธอที่ปลายทางของคำโกหกนักแสดงคือเดียงจานจื้อและวังเซินเรื่องย่อก็คือเจียงจานจื้อทายาทหญิงของตระกูลเจียงกลายเป็นทายาทหลังจากพ่อเสียชีวิต
แต่ความตาบอดของเธอทำให้เธอเป็นหนามในตาของป้าตู่หลิงหัว และจ้างจื้อลูกพี่ลูกน้อง เพื่อปกป้องตัวเองเธอค้นหาเจียงชง พี่ชายที่หายไปหลายปี แต่โดยผิดพลาดดึงดูดเสินชิงเทียน นักต้มตุ๋นมืออาชีพ เสินชิงเทียนปลอมตัวเป็นเจียงตูเพื่อแทรกซึมเข้าไปในตระกูลเจียง ตั้งใจจะยึดทรัพย์สมบัติ แต่ค่อยๆสั่นคลอนระหว่างการมีปฏิสัมพันธ์กับเจียงจันจื้อคำโกหกและความรู้สึกที่แท้จริงพันกัน ขณะที่ทั้งสองดำเนินการอย่างระมัดระวังในการต่อสู้ของครอบครัว ในขณะที่การแข่งขันเกี่ยวกับตัวตน การทรยศและการไถ่บาปเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆเรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ In Her Place หรือแทนเธอ นักแสดงคือหยีอินและเช่าเหวย เรื่องย่อก็คืออาไดเด็กกำพร้าได้ร่อนตามถนนตั้งแต่เด็ก พึ่งพาโจเสียงน้องสาวเพื่อความอยู่รอด อาศัยการของทาน ตอนอายุ 17 ม้าของเจ้าชายโจจื้ออิน ตกใจและวิ่งเข้าชนโจเสียง ดึงดูดโดยดวงตาที่บริสุทธิ์ของเธอ เขาพาเธอกลับไปยังคฤหาสน์เจ้าชาย เป็นน้องสาวบุญธรรม ให้ชีวิตที่ไร้กังวลแก่เธอ ขณะที่อาไดในที่สุดอดตายในหิมะ เมื่ออาไดตื่นขึ้นอีกครั้ง เธอค้นพบว่าเธอเกิดใหม่ ก่อนที่โจจื้ออินจะรับน้องสาวเป็นบุญธรรม ดังนั้นอาไดจึงวางแผนทำน้องสาวสลบด้วยไม้กระบอง และแทนที่เธอเข้าไปในคฤหาสน์เจ้าชาย เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Recognizing the Master หรือรับรู้นาย นักแสดงคือเว่ยเจียและหวังเหนียนแจงเฉิง เรื่องย่อก็คือหยุนหลาน หัวหน้าตระกูลหยุนกลับมาหลังจากเกิดใหม่ สาบานจะแก้แค้นผู้ทรยศทั้งหมด เธอทอดทิ้งฝู่เฉิงหม่อ ผู้มีพระคุณช่วยชีวิต ที่น่าซื่อใจคดอย่างเด็ดขาด แทนที่จะเลือกเสินจื้อเยี่ยน เจ้าพ่อโลกอาชญากรรมยันเดเระที่ตายเพื่อความรักสำหรับเธอในชาติก่อน เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Phoenix Moon Doesn't Know You หรือนกฟีนิกซ์จันทร์ไม่รู้จักท่าน นักแสดงคือหลีซึงชวนซีนหลีจื่อเจีย เรื่องย่อก็คือนางเอกคือคุณหนูคนโตของตระกูลซู เธอและนายน้อยของตระกูลโจซึ่งก็มาจากครอบครัวพ่อค้ามั่งคั่งเช่นกัน มีการมั่นหมายกันตั้งแต่เด็ก เมื่อเธอโตขึ้น เธอแต่งงานกับตัวประกอบชายที่เป็นรักแรกพบของเธอ แต่เขาไม่รักเธอเลยและไปต่างประเทศเพื่อเรียนในคืนวันแต่งงาน ไม่กลับมาเป็นเวลา 3 ปี ในช่วง 3 ปีนี้เพื่อแก้แค้นตัวเอกชาย นางเอกก็หาชายหนุ่มหน้าขาวไว้เลี้ยงดู 3 ปีต่อมา เมื่อตัวเอกชายกลับจากต่างประเทศ นางเอกเตรียมจะจบความสัมพันธ์กับชายหนุ่มหน้าขาว แต่เธอไม่รู้เลยว่าคนที่เธอปฏิบัติเหมือนชายหนุ่มหน้าขาวคือจอมพลหนุ่มที่กลับจากต่างประเทศเมื่อ 3 ปีก่อนจริงๆ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Flash Marriage Sweet Wife is a Bit Wild หรือภรรยาหวานจากการแต่งงานฉับพลันค่อนข้างป่า นักแสดงคือหวังจื่ออี้คูนหวังย่านเฟย เรื่องย่อก็คือหลินซีผู้เติบโตในชนบท ถูกปู่ส่งไปอาศัยกับครอบครัวของฮั่วเย่นซิวครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในเจียงเฉิง หลังจากโรงเรียนของเธอล้มละลาย หลังจากเข้าไปในตระกูลฮั่วลินซี่เผชิญกับความยากลำบากจากซ่องเหวยเหวยลูกสาวของตระกูลฮั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่แก้ไขอย่างชาญฉลาดทำให้ฮั่วเย่นซิวมองเธอในแง่ใหม่ เมื่อทั้งสองพัฒนาความรู้สึกซึ่งกันและกันลินซีรู้ว่าฮั่วเย่นซิวเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตของเธอจริงๆและความลึกลับของภูมิหลังของเธอถูกเปิดเผยทีละน้อย เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Collecting His Moonlight to Plant My Cinnamon หรือเก็บแสงจันทร์ของเขาเพื่อปลูกชินนาบาของฉัน นักแสดงคืออีหยู่ถงแซดซุนอี้ซุน เรื่องย่อก็คือฟางชิงฮาวและซ่งหยู่ฉือหนีตามกันไป 3 ปี ไม่เคยรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของตระกูลซ่งจนกระทั่งบุคคลลึกลับฆ่าซ่งหยู่ฉือฟางชิงฮาวกลับมาตอนอายุ 5 ขวบและถูกน้องชายของซ่งหยู่ฉือตามหาซ่งจังชิงมีอคติต่อพี่สะใภ้ที่เขาไม่เคยพบเพื่อค้นหาลูกที่เกิดหลังพี่ชายเสียชีวิตเขาเริ่มค้นหาคนแต่พบกับเธอที่เขาชื่นชมโดยไม่รู้จักค่อยๆตกหลุมรักเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Palace Lock Twin Sisters หรือล็อกพระราชวังที่น้องฝาแฝดนักแสดงคือหวังจือกะคู่กับฉังตันตันเรื่องย่อก็คือ
ในช่วงสมัยต้าชิง ตระกูลเจียงแห่งสถาบันการแพทย์จักรวรรดิประสบภัยหายนะทางเลือด นางสนมจักรวรรดิฆ่าแม่เจียงผู้ปกป้องลูกสาว เพื่อให้ได้เลือดหัวใจจากคนที่เกิดในปีหยินและวันหยิน เพื่อกลั่นยาอายุวัฒนะ ก่อนตายแม่เจียงสั่งให้เจียงเหว่ยและเจียงเยี่ยนปกปิดวันเกิดและปกป้องความลับของกันและกัน หลายปีต่อมาพี่น้องเข้าพระราชวังในฐานะหมอหญิงเพื่อแก้แค้น เจียงเยี่ยนต้องการดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิด้วยการเต้นรำดอกม้วยแดง แต่เจียงเหว่ยสร้างตำแหน่งของตัวเองด้วยการแก้ปัญหาของจักรพรรดิด้วยการก่อตัว7 ดาวเจิดจ้า ฮาเร็มเต็มไปด้วยวิกฤต นางสนมอี้บังคับเจียงเหว่ยให้ทำลายรูปลักษณ์ของเจียงเยี่ยนและเจียงเหว่ยทำให้ตัวเองเสียโฉมเพื่อปกป้อง จักรพรรดินีปลอมจดหมายเพื่อใส่ร้ายหนึ่งในนั้นให้ร่วมมือกับเจ้าชายเยี่ยนในการกบฏ พี่น้องค่อยๆหันหลังให้กัน เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Sharing a Pillow with Him หรือแบ่งปันหมอนกับเขา นักแสดงคือซียูว่างคูนหลิวลานเก๋อเรื่องย่อก็คือซางอี้หรานเศรษฐีใหม่ด้านเทคโนโลยีและสวีมู่ไปลูกนอกสมรสของตระกูลสวีถูกบังคับให้แต่งงานตามการจัดการเนื่องจากแผนการของพ่อสวีอาศัยอยู่ใต้หลังคาเดียวกันพวกเขาปฏิบัติต่อกันเหมือนคนแปลกหน้าทรมานกันและกันหลังจากแต่งงาน5 ปีพวกเขามักจะทะเลาะกันเรื่องหย่าแต่กฎของตระกูลซางคือมีแต่การเป็นม่ายไม่มีการหย่าหลังจากประสบความเข้าใจผิดการทรยศและการทำร้ายต่างๆผ่านความพยายามของซางอี้หรานหัวใจที่แตกหักของสวีมู่ไปค่อยๆถูกซ่อมแซมทีละน้อยและเธอตกหลุมรักซางอี้หรานทั้งสองตัดสินใจจะไม่ประนีประนอมและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างดีในที่สุดพบทางกลับสู่ความรักที่แท้จริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ 12 o'clock need me to kiss หรือ 12 นาฬิกาต้องจูบนักแสดงคือด้วนไหมหยาง X อู่หยีเฉียวเรื่องย่อก็คือซู่เนียนมีคำสาปของครอบครัวหลังจากจูบผู้ชายเธอจะกลายเป็นสุนัขตอนเที่ยงคืนเฉพาะเมื่อคนที่เธอจูบซู่เนียนในสภาพสุนัขอีกครั้งเท่านั้นที่คำสาปจะถูกปลดหลังจาก10 วันถ้าคำสาปไม่ถูกปลดเธอจะไม่กลับเป็นมนุษย์อีกซู่เนียนเมาแล้วจูบฝู่เฉิงโจ CEO เพื่อปลดคำสาปเธอเข้าใกล้เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพียงเพื่อค้นพบว่าฝู่เฉิงโจมีอาการกลัวสุนัขอย่างรุนแรงหลินซินซินทายาทหญิงผู้ร่ำรวยรักใคร่ฝู่เฉิงโจและขัดขวางซู่เนียนอย่างต่อเนื่องแม้แต่ร่วมมือกับเฉินปินตัวร้ายเพื่อทำร้ายเธอเพื่อทำลายคำสาปซู่เนียนเป็นมนุษย์ในตอนกลางวันและเป็นสุนัขในตอนกลางคืนทั้งสองค่อยๆอ่อนขึ้นต่อกันระหว่างการมีปฏิสัมพันธ์ในตอนกลางวันในขณะที่ตอนกลางคืนคนหนึ่งและสุนัขหนึ่งเริ่มต้นเรื่องราวพิเศษ